วัสดีค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะค่ะเรามาดูความกรอบของแป้งนะคะนี่ค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะจากต้นคลิปนะคะเป็นไก่ทอดนะคะแต่วันนี้นุ๊กไม่มาแบ่งปันสูตรไก่ทอดนะแต่มาแบ่งปันนะคะแป้งทอดกรอบแบบทำเองนะคะบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะทอดไก่ทอดผักหรือทอดอะไรก็กรอบทั้งนั้นเลยนะคะสิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะคะก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะเราร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะในอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ค่ะร่อนไปเรื่อยๆเนาะค่ะแป้งข้าวโพดค่ะแป้งข้าวโพดนะผสมกันเข้าด้วยกันค่ะผงฟูค่ะเพื่อนๆผงฟูนะคะใส่ลงไปเลยค่ะทีนี้นะคะร่อนเข้าด้วยกันนะคะทั้งหมดค่ะร่อนให้ส่วนผสมเป็นส่วนเดียวกันเนาะแล้วทีนี้นะคะก็นะคะคนผสมเข้ากันค่ะหลังจากนั้นเก็บใส่ตะปุกค่ะนะคะใส่กระปุกไว้สำหรับทอดนะคะเดี๋ยวนุ๊กไปชุบให้ดูนะคะว่ามันกรอบขนาดไหนในคลิปนะคะค่ะก็เป็นอะไรที่ว่าทอดกับอะไรก็กรอบนะคะแป้งทอดกรอบของเรานะคะง่ายๆนี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมมันกรอบมากๆเลยนะนุ๊กอยากให้ได้ยินเสียงมากนะคะและก็ที่สำคัญนะคะเนื้อสัมผัสออกมาเนี่ยจะสวยนะคะเหมือนที่เขาขายกันทั่วไปเลยนะคะก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับแป้งทอดกรอบสูตรนี้นะคะนี่ค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะจากต้นคลิปนะคะเป็นไก่ทอดนะคะแต่วันนี้นุ๊กไม่มาแบ่งปันสูตรไก่ทอดนะแต่มาแบ่งปันนะคะแป้งทอดกรอบแบบทำเองนะคะบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะทอดไก่ทอดผักหรือทอดอะไรก็กรอบทั้งนั้นเลยนะคะสิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะคะก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะเราร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะในอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ค่ะร่อนไปเรื่อยๆเนาะอย่างที่สองค่ะแป้งข้าวโพดค่ะแป้งข้าวโพดนะผสมกันเข้าด้วยกันค่ะสุดท้ายค่ะอย่างที่สามผงฟูค่ะเพื่อนๆผงฟูนะคะใส่ลงไปเลยค่ะทีนี้นะคะร่อนเข้าด้วยกันนะคะทั้งหมดค่ะร่อนให้ส่วนผสมเป็นส่วนเดียวกันเนาะแล้วทีนี้นะคะอาจจะเห็นไหมใช้ตะกร้อนะคะคนผสมเข้ากันค่ะหลังจากนั้นเก็บใส่ตะปุกค่ะนะคะเก็บใส่กระปุกไว้สำหรับทอดนะคะเดี๋ยวนุ๊กไปชุบให้ดูนะคะว่ามันกรอบขนาดไหนในคลิปนะคะค่ะหลังจากไปดูแล้วเป็นไงบ้างคะทำง่ายไหมทีนี้นะคะนุ๊กก็จะเก็บไว้อย่างนี้นะคะเวลาเราจะใช้เราก็เอามาต้วงนะคะแทนแป้งทอดกรอบได้ตลอดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุ๊กและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าเพื่อนๆคงชอบคลิปนี้นะคะเป็นวิธีเตรียมแป้งทอดกรอบแบบง่ายๆสไตล์ Easy Home นะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้นุ๊กด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ